โมนะโมตั้งนะโมมันโก้จริงๆตั้งนะโมมันโก้จริงๆครับตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งไกลและไกลบิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์บิดจนมิดไม่สะใจโอ้โหโอ้โหโอ้โหฉันตอนเช้าแล้วเข้ากุฏิรออีกหน่อยสิแล้วก็ลุกกินเพลนเก็บมาไว้กินตอนเย็นเด็กหรือคนเล่นเย็นตะโม ตะโมโอ้โหโอ้โห